ดีค่ะทุกคนเจอกับยิ่งอีกแล้วนะคะวันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะวันนี้นะคะยิ่งมีเมนูมาฝากค่ะทุกคนเป็นไส้อ่อนย่างนะคะแล้วก็เอามาตำค่ะแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะคะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะผักก็จะมีนะคะอันนี้เป็นปลีกล้วยนะคะหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะจะได้ไม่ดำค่ะฝักเพกานะคะฝักใหญ่มากเลยค่ะก็เลยหั่นมาแค่นี้นะคะแตงกวาค่ะวันนี้เราก็มานั่งอยู่ในบ้านนะคะทุกคนฝนข้างนอกตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้เดี๋ยววันนี้เราก็มาทานพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ค่ะย่างแบบหอมๆเลยนะคะอันนี้ยังไม่ได้หั่นนะคะข้าวเหนียวค่ะอันนี้เป็นขิงดองนะคะข้างนอกแบบว่าฝนตกหนักเลยนะคะเอามาตำก็อร่อยนะคะพริกด้วยแล้วแช่น้ำเกลือก็จะลดความฝาดได้ด้วยนะคะนี่ค่ะจะได้ยินเสียงฝนตกด้วยนะคะทุกคนดองค่ะเผ็ดค่ะเผ็ดมากค่ะ
ำโตๆเลยค่ะเผ็ดมากเลยค่ะพริกทั้งนั้นเลยค่ะเผ็ดมากเลยค่ะพูดไม่ออกเลยค่ะมะเขือเทศค่ะแซ่บสะใจเลยค่ะ
มากเลยค่ะทุกคน ไม่ไหวค่ะสำหรับเมนูไส้อ่อนย่างนะคะไส้อ่อนย่างตำนะคะเผ็ดค่ะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย